สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านพบกับมาดามบ้านนาสวีเดนป่าน้ำตกรอบที่2ดูค่ะแม่จุดเห็ดมันปูที่เราเก็บริมน้ำตกชิวๆได้ยินเสียงน้ำตกไหลสวีเดนยังแห้งแล้งมากเลยค่ะแต่ว่าทำไมเขตนี้ยังมีเห็ดเยอะให้เก็บเขตวัมแลนด์เป็นมันคิดว่าเป็นเขตที่น่าจะมีเห็ดเยอะมากแล้วนะคะเพราะว่ามีโรงงานรับซื้อเห็ดเปิดเยอะมากเนี่ยค่ะเห็ดข้างลำธารน้ำตกของเรา3 ดอกค่ะแม่เริ่มต้นด้วยดีก็ขอคำอวยพรจากทุกคนทุกท่านวันนี้วันเดินป่าคนเดียวนะคะพี่นิ่มกับนอร์เวย์ไปแล้วจ้าเดี๋ยวจะมาอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนตัววันเองหลังวันหยุดพักร้อนวันจะได้เก็บเห็ดแค่เสาร์อาทิตย์ซึ่งมีวันหยุดแค่เดือนละ4 วันค่ะทุกคนประมาณนั้นกับวันหยุดกลางสัปดาห์ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีค่ะแต่วันนี้ก็เริ่มต้นไปด้วยกันค่ะเห็ดในมอสจะต้องตัดขายาวหน่อยนะคะเพราะว่าขามันช้ำค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ยังคงเก็บเห็ดคัดไซส์ดอกแห้งๆก็เอาไปกินได้นะคะวันก็เริ่มตากแล้วค่ะเพราะช่วงนี้แดดดีมากอันนี้คือเกรดดอกใหญ่นะคะตั้งแต่ใหญ่กว่าเหรียญบาทขึ้นไปอันนี้ดอกเล็กเกรด A ราคาดีมากปีนี้เพราะว่าเห็ดมีน้อยค่ะทุกคนส่วนเห็ดแห้งแบบนี้โรงงานไม่รับซื้อแต่เรากินได้ตามปกติค่ะดูค่ะจุดสวยๆริมน้ำตกของเราปีนี้เป็นปีแรกเลยค่ะที่วันเห็นน้ำตกแห้งขนาดนี้แบบไม่มีน้ำเลยค่ะโอ้โหจุดเห็ดจุดใหญ่ๆคือต้องลุ้นเลยป่าน้ำตกนี่เป็นป่าป๊อปปูล่าเลยนะคะเรียกว่าป่าที่เดินง่ายใกล้บ้านใกล้ถนนคนจะเดินเยอะที่เหลือเราต้องไปลุ้นกันค่ะแม่เห็ดก็จะแห้งๆแบบนี้นะคะหน้าแล้งเวลาเก็บอยากได้ขาอยากให้เขาไม่แตกบางทีก็เริ่มดอกโตแตกเลยค่ะสีจะซีดๆแบบนี้คือเห็ดแห้งนะคะทุกคนเห็ดสวยแต่ว่าความชื้นของเขาน้อยค่ะแต่ว่าเก็บใส่ในตะกร้าสักพักหนึ่งเขาจะสดแล้วก็มีน้ำหนักขึ้นมาเลยนะอันนี้ไม่ได้แล้วนะขอบคุณป้าแม่ที่คอมเมนต์มานะคะบอกว่าแม่ดูหนูป้าดูหนูคลิปสวยเห็นชัดดูเพลินๆขอบคุณมากๆเลยค่ะเพจและช่องมาดามบ้านนาสวีเดนเนี่ยเป็นขวัญใจคุณป้าคุณแม่จริงๆนะคะขอบคุณมากๆที่เอ็นดูหนูค่ะแล้วก็อยากจะบอกป้าแม่ว่าทำคลิปแบบนี้มันไม่ค่อยได้เงินค่ะป้าแม่แต่ว่าช่วยกันดันช่องและเพจได้ด้วยการคอมเมนต์ค่ะถ้าไม่รู้จะพิมพ์อะไรก็สติกเกอร์ก็ได้ค่ะมันจะช่วยดันให้คนอื่นเห็นคลิปของหนูด้วยนะคะแค่นั้นเลยค่ะทุกคนแต่ถ้าเรามีเพื่อนที่อยู่ใน Facebook อยู่ใน YouTube อะไรแบบนี้ดูคลิปเหมือนกันก็ช่วยแชร์ด้วยก็ได้ค่ะอันนี้เห็ดเกรด A นะคะดูค่ะหนูเริ่มต้นมาเพิ่งได้เท่านี้นะคะแม่ๆไปกันต่อจ้าเริ่มมีเห็ดชนิดอื่นให้เห็นแล้วอันนี้เห็ดไข่มุกมีพิษกินไม่ได้นะคะก็จะมีที่กินได้ด้วยเป็นไข่มุกสีชมพูค่ะแต่วันนี้เราเริ่มเห็นเห็ดไข่มุกสีแดงแล้วก็สีน้ำตาลนะคะเนี่ยหรือที่ทุกคนเรียกว่าเห็ดการ์ตูนค่ะอันนี้มีพิษแต่บางคนเขาก็กินนะคะแต่สำหรับวันไม่แนะนำให้กินจ้าก็จะน่ารักเกิดเต็มป่าเลยค่ะมีร่องรอยคนเข้ามาก่อนเรานะคะเก็บแบบเปิดเปิงแบบนี้มันเรียกว่าเก็บแบบเปิดเปิงใครไม่รู้แต่เก็บแบบนี้นะคะจะทำให้เชื้อเห็ดโดนแดดตายหมดค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วต้องปล่อยเขาไว้ตามธรรมชาติแล้วค่ะเนี่ยมาเก็บจุดเห็ดจุดเดียวกันที่วันเก็บเลยส่วนวันจะเก็บแบบนี้ค่ะทุกคนเปิดแบบนี้แต่เขาคือเปิดเปิงนะคะเนี่ยเก็บเห็ดออกมาค่ะวันเก็บที่เดิมทุกปีค่ะทุกคนเห็ดออกทุกปีถ้าวันเก็บคนเดียวนะแต่ตรงนี้คือ
มีคนมาเก็บก่อนวันแล้วเปิดหน้าเห็ดแบบนั้นเนี่ยแบบนี้นะคะ คือเห็ดจะโดนแดดแล้วใช้เวลาฟื้นความอุดมสมบูรณ์อีกนานมากเลยค่ะ กว่าเขาจะเกิดอีกครั้งนะคะเนี่ยเก็บมาแล้วก็ปิดค่ะทุกคนเราไม่ต้องเปิดเห็ดโชว์ใครเพราะว่าเมืองนี้มีวันคนเดียวแหละที่ทำ YouTube ทำเฟซที่แบบว่าจะโชว์เห็ดให้ผู้ชมดูบ้างนะคะแต่คนอื่นเขาเก็บอย่างเดียวไม่ได้ทำคลิปเขาก็ไม่ต้องเปิดนะทุกคนหรือเปิดแล้วกลบไว้ด้วยก็ได้ใครจะว่าอะไรจะมีกูรูเก็บเห็ดมาแนะนำต่างๆว่ามันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของป่าหรอกไม่เกี่ยวหรอกว่าเราจะเก็บแบบไหนแต่ว่าสำหรับวันก็คือเชื้อเห็ดสวีเดนนะคะกว่าเขาจะสมบูรณ์ในแต่ละป่าใช้เวลานานมากๆเลยค่ะพอเขาเกิดเป็นเห็ดแล้วที่สำคัญเราต้องพยายามถนอมเชื้อเขาไว้แบบนี้ค่ะปีหน้าเราก็ได้มาเก็บที่เดิมอีกทุกคนเก็บแบบนี้ไม่ผิดหวังค่ะพอเห็ดมันปูเกิดที่เดิมจริงๆอยู่ที่ว่าความสมบูรณ์ของแต่ละปีว่าจะเกิดมากเกิดน้อยแต่วันนี้เราก็ต้องเก็บแบบมือเบาๆมากๆเลยค่ะเพราะว่าเห็ดกรอบมากแล้วก็ภาวนาให้บางจุดเขาไม่เก็บของเราไปก่อนนะคะเราจะได้เห็นเป็นกลุ่มเนาะไปลุ้นกันต่อค่ะไปลุ้นกันต่อค่ะวันนี้สวีเดนอากาศร้อนมากฝนตกมานิดเดียวแล้วก็หายไปอีกแล้วค่ะวันนี้กลับมาร้อน29-30องศาในเขตแวมแลนด์นะคะสวีเดนก็มีภูมิภาคเหมือนประเทศไทยค่ะบางเมืองร้อนบางเมืองหนาวแต่ปีนี้เขตแวมแลนด์ร้อนมากเห็ดเกรด A ค่ะแม่อันนี้เกรด B ค่ะดอกใหญ่ดอกนี้คือมีร่องรอยคนเก็บเนี่ยนะคะเขาเปิดไว้แบบนี้เลยเสียดายอ่ะเชื้อแดดในดินจะโดนแดดเผาหมดเลยค่ะตรงนี้เห็ดเกิดที่เดียวหลุมที่เดิมหลุมเดิมจริงๆนะคะลองเก็บแบบวันดูทุกคนสำหรับนักเก็บเห็ดเก็บแบบนี้เราได้เก็บจุดเดิมอันนี้จุดเดิมมีร่องรอยคนเก็บไปก่อนแล้วปีนี้คนเก็บเห็ดเยอะมากมาจากประเทศอื่นก็มีนะคะแล้วก็เห็ดหายากราคาแพงแบบนี้คือคนเดินทุกป่าค่ะแล้วไอ้ป่าที่วันเดินนะทุกคนแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยวันเลือกเดินป่าในเมืองเลยค่ะทุกคนไม่เคยแบบขับรถออกไปนอกเมืองชั่วโมง2 ชั่วโมงแบบนี้ยังไม่เคยนะคะเพราะว่ามันไม่มีเวลาค่ะวันก็จะอยู่แค่เก็บรอบๆเมืองที่วันอยู่แค่นั้นเองค่ะเหลือคือต้องลุ้นว่าจะมีคนเห็นจุดเห็ดเราไหมเก็บไปก่อนเราหรือยังถ้ายังไม่เก็บแหละเราถึงจะได้เจอจุดสวยๆจ้าดอกไม่สวยค่ะมาเจอดอกสวยหลงรอเราทุกคนว้าวมีกี่ดอกจับไปโดนกลีบดอกค่ะเนี่ยเราเปิดได้นะคะเปิดแล้วเราแค่ปิดค่ะทุกคนจุ๊บโอ้ย3 ดอกนี่เปิดแบบนี้ได้แล้วก็ปิดเชื้อเห็ดก็ไม่โดนแดดค่ะปีหน้าเกิดตรงนี้อีกทุกคนสวยมากแม่
เกิดเป็นกระจุกค่ะนี่คือเชื้อ เชื้อเห็ดหนึ่งดอกที่ตอนที่เขาเป็นสปอร์นะคะทุกคนดอกเรียกว่าดอกเน่าๆของเห็ดไหลตามน้ำมาแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงนี้ประกอบกับสภาพอากาศดินฟ้าลมฝนและปุ๋ยแร่ธาตุอาหารอุดมสมบูรณ์นี่คือเห็ดหนึ่งดอกก็จะเกิดเป็นกระจุกค่ะกระจุกของเขาจะใหญ่ในปีแรกแล้วหลังจากนั้นก็ลดลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือเชื้อเห็ดกลุ่มเดียวมีเห็ดหนึ่งดอกอันนี้คือเห็ดใหม่จะเป็นกระจุกแบบนี้เห็ดเอล้วนๆเลยเห็ดเพิ่งเกิดค่ะทุกคนเราก็งัดเอาหมดเหมือนกันแต่เราก็ถมเชื้อไว้ที่เดิมค่ะทุกคนเราน่าจะมาช้าดูสิคะร่องรอยคนเก็บเละเทะเก็บเยอะเก็บไปเยอะเลยค่ะปลาลุ้นกันเห็ดลอยเขาเก็บแล้วขอบอกคำเดียวว่าเก็บขี้เหร่มาก ไม่ได้ตำหนิเด้อให้ดูเฉยๆเก็บแบบไงเราด้วยแหละเก็บดอกแตกกระจายเปิดแผลเป็นบางจุดบ้างนะคะแต่คนที่มาก่อนเราเนี่ยเก็บเพลินไปเลยทุกคนน่าจะ2-3 วันที่แล้วค่ะเราก็มีป่าเยอะเกินเวลาเราพักร้อนทีแบบนี้นะคะน่าจะไม่เห็นจุดเห็ดค่ะทุกคนนี่แหละได้เก็บแล้วอันนี้เห็ดแห้งนะเอาไปตากขายสวยมากอันนี้เป็นกระจุกเลยค่ะแต่ว่าดอกสวยบ้างไม่สวยบ้างเลือกเอาเจอกลุ่มนี้สวยค่ะแม่กระจุกนี้อุ้ยกีบแตกโอเคเริ่มมีกำลังใจละสวยค่ะแตกหมดเลยค่ะโอ้ยชื่นใจขึ้นมาบ้างจุดนี้เขาไม่เห็นของเราค่ะทุกคนโอ้ข้างหน้าด้วยโอ้ยแม่จ๋าถ่ายคลิปนี้โอ้ยเรียกว่าเดินมาถ่ายป่าด้วยด้วยกันขุมทรัพย์ของเรายังเป็นของเราถ่ายคลิปจริงๆค่ะหมานตรงทางออกดีแล้วจ้าเป็นกระจุกดอกสวยมากมีรอยคนเก็บไปก่อนแล้วด้วยนะคะแต่เขาน่าจะไม่เห็นทุกจุดค่ะ
ดอกสวยมาก เกรดดีก่อนดอกใหญ่ที่เหลือเป็นเกรด A ค่ะนี่ก็สวยค่ะทุกคนเห็ดพึ่งขาลายทีเกโซฟหัวสีส้มนะคะหมวกสีส้มค่ะหูดอกสวยมากอุ้ยเจอเห็ดพึ่งขาลายที่ดอกสวยไซส์สวยมากแม่สวยมากๆเลยค่ะ2 ดอกกำลังออกจ้าทุกคนถ้าเราจะเก็บไปกินเองเราก็เก็บแบบนี้เลยนะคะแต่ถ้าเราจะเก็บไปขายก็คือต้องตัดขาด้วยจ้าสวยมากเลยค่ะเป็นแบบไซส์ที่สมบูรณ์มากอันนี้คือสายพันธุ์ทีเกโซฟหัวจะเป็นสีเหลืองๆส้มๆค่ะขาจะมีลายๆแบบนี้สำหรับมือใหม่นะคะเป็นตระกูลเห็ดพึ่งจ้าเห็ดพึ่งขาลายเดี๋ยวค่ะเพราะว่าวันรู้จุดพี่นิ่มเนี่ยเห็ดพึ่งหวานเห็ดพึ่งขาลายกันโอ้ยดอกจิ๋วค่ะเห็ดพึ่งขาลายเริ่มเกิดคือสวยมากเก็บไปแกงค่ะทุกคนโอ้ยมาแล้วเด้อขวัญเอ้ยขวัญมาเฮ้ยดอกใหญ่มากวายดูค่ะไม่ทันแมลงไม่ทันหนอนแต่เราก็ตัดเอาได้จากพี่นิ่มเมื่อวานดอกหนึ่งเห็ดพึ่งหวานสวีเดนมาแล้วจ้าเดี๋ยวไปแกงกินค่ะทุกคนดอกนี้กันสิทุกคนเห็ดพึ่งหวานโอ้ขาแน่นมากโอ้แต่ไม่รอดนะคะแค่จับขึ้นมาก็รู้ละนี่แบบนี้ขายไม่ได้นะคะแต่กินได้โหทุกคนเดี๋ยววันผ่าเนื้อให้ดูตรงกลางเห็ดพึ่งหวานมันจะกรุบกรอบหวานเวลาแกงเนื้อจะน้ำจะเป็นเหนียวค่ะแต่อร่อยมากดูซิดอกนี้น้องสวยไหมหูขาแน่นมากแม่อัปเดตราคาต้นฤดูของเห็ดพึ่งหวานราคาโรงงานนะคะกิโลละ150เลยนะหูเกรด A จ้าอันนี้เกรด A ค่ะสูงไม่เกิน5 เซนดอกประมาณนี้แหละสูงกว่านี้คือเกรด B หมดแล้วนะว้าวสวยมากค่ะผ่านดอกนี้ไม่รอดนะไม่รอดละหนอนกินแบบนี้เลยค่ะว้าวดอกนี้สวยจังเอ้ยจะรอดไหมคะว้าขาอ่อนแล้วนะลุ้นดูว่าเจ้าของเขากินไปเยอะแค่ไหนละโอ้อันนี้ได้อยู่นะเอาไปแกงมาเจอเห็ดพึ่งน้องกระแตเอาดอกไปกินแล้วนะคะนี่ทุกคนดอกนี้น่าจะได้ป๊าดโหดอกนี้สวยมากอีกดอกหนึ่งน้องกระแตเอาดอกไปกินแล้วค่ะมีเจ้าของนิดหน่อยนี่นะคะไม่ค่อยทันหนอนค่ะทุกคนหนอนดินชอบกินด้วยค่ะแต่ว่าเราแกงได้นะคะถ้าเก็บไปแบบลวกไว้กินแบบนี้ได้เลยค่ะแต่ว่าถ้าเก็บค้างคืนเนี่ยเน่านะจ๊ะเรามาเจอดงเห็ดพึ่งขาลายหมวกสีน้ำตาลสายพันธุ์ใบเยอะเป็นดงเลยค่ะแต่ว่าแก่หมดแล้วนะคะมาไม่ทันจ้าของอร่อยเลยค่ะทุกคนแก่2 ดอกนี้ได้ไปแกงค่ะนี่ได้ดอกเดียวนะคะดอกนั้นขาเล็กไปนี่สายพันธุ์นี้แอสซบปะสายพันธุ์แอสซบไ
ไม่ใช่ไปเยอะนะคะทุกคนพูดผิดต้องขออภัยเด้อมาดูครอบครัวแอสโซปาอีกกลุ่มหนึ่งอันนี้เราก็มาช้าไปแล้วนะคะ เราไม่ได้อยากเก็บกินทุกดอกนะทุกคนเนี่ยเราจะเลือกดอกไซส์แซบอันนั้นบานแล้วจะทำดูเวลาเขาเกิดค่ะยาวไปนู่นเดี๋ยวไปดูดอกสุดท้ายว่าแก่เกินไหมแสดงว่าเห็ดพึ่งขาลายหมวกสีน้ำตาลแดงปีนี้เยอะค่ะทุกคนเราลุ้นกลุ่มดอกนี้เวลาเกิดเป็นครอบครัวถ้าบานมากก็คือใต้หมวกเขาจะไม่แข็งค่ะมันจะอ่อนๆแต่วันที่เอาไปแกงคือมันก็อร่อยนะทุกคนแต่ว่าเราก็ได้หลายดอกแล้วค่ะเผื่อพื้นที่ไว้เก็บเห็ดชนิดอื่นๆด้วยสายพันธุ์แอสโซปาค่ะมาต่อกันจ้าในโซนที่เหลือให้เราเก็บบ้างเฮ้ยป่านี้ถือแล้วว่าเรามาเดินตามหลังคนอื่นนะคะเราก็จะได้เก็บน้อยมากเลยแต่ว่าเราได้เห็ดชนิดอื่นๆท้ายคลิปนี้เดี๋ยวจะแกงสดน้ำร้อนๆค่ะส่วนจุดที่เก็บไม่ทันคนอื่นก็ตามนั้นเนาะเห็ดพึ่งขาลายค่ะท้ายคลิปนี้ไปดูวิธีการต้มให้ขาขาวๆแล้วก็ติดกินแกงเห็ดพึ่งหวานหลายสายพันธุ์กันค่ะได้ไป3 สายพันธุ์เลยนะคะวันนี้ติดตามรับชมท้ายคลิปจ้านี้นะคะวันเข้ามาประมาณ2 ชั่วโมงก็ได้เห็ดมันปูประมาณ1 กิโลค่ะในถุงนี้จะมีเห็ดที่เราเก็บไปกินนะคะแล้วก็เห็ดมันปูเกรด A ค่ะทุกคนแล้วก็ติดตามรับชมเมนูเห็ดท้ายคลิปนะคะมาถึงบ้านแล้วนะคะนี่คือเห็ดที่เราเก็บบุกป่าสนใหม่มาค่ะทุกคนดูสภาพเห็ดนี่คือตะกร้าที่เก็บรวมแล้วมีเห็ดดอกเล็กอยู่ในนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เรามาแกงกินแซ่บๆในนี้จะมีเห็ดพึ่ง3 สายพันธุ์ทุกคนแต่เราได้เห็ดพึ่งหวานดอกสวยมากเลยค่ะแม่นี่เกรด A ไซส์นี้นะคะสูงขึ้นมาหน่อย B แล้วแบบนี้ขายได้นะคะแต่ว่าเราได้2 ดอกเองเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาแกงเห็ดพึ่งรวมแซ่บๆกินมีสายพันธุ์อะไรบ้างหมวกสีน้ำตาลก็คือสายพันธุ์เบเยเอสซบนะคะแล้วก็หมวกสีส้มจะสายพันธุ์ทิกเกซบนะคะนี่เห็ดพึ่งขาลาย2 สายพันธุ์ค่ะขาลายเหมือนกันแต่สีไม่เหมือนกันรสชาติแตกต่างกันนิดหน่อยหมวกสีน้ำตาลจะออกหวานอร่อยค่ะวันชอบส่วนหมวกสีส้มจะออกกรุบนะคะไม่มีรสชาติโดดเด่นแต่ว่ากรุบเหมือนเนื้อปลาหมึกอะค่ะทุกคนถ้านึ่งจิ้มแจ่วคืออร่อยมากวันนี้เรามาแกงเห็ดพึ่งรวมหลายสายพันธุ์กันค่ะแล้วมารอชิมนะคะทำกินนะคะส่วนเมนูวันนี้รอก่อนเลยเดี๋ยวจะพาทุกคนทำเห็ดพึ่งขาลายแบบไหนให้น่ากินก่อนเลยนะคะต้มน้ำให้เดือดแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วให้รีบลอกเปลือกด้านนอกของเห็ดโอ้ทุกคนได้แบบดอกสวยมากลอกด้านนอกของเห็ดออกให้เร็วที่สุดนะคะทุกคนแล้วก็รีบตัดใส่หม้อที่น้ำกำลังเดือดถ้าเราไม่ทำแบบนี้เห็ดพึ่งขาลายจะออกสีดำไม่น่ากินค่ะจริงๆแล้วรสชาติของเขากรุบกรอบอร่อยมากค่ะทุกคนรีบทำรีบต้มแล้วก็รีบโยนใส่น้ำร้อนเลยนะคะเราก็ต้องทำแข่งกับเวลาค่ะทุกคนห้ามให้โดนอากาศข้างนอกนานค่ะนี่แบบนี้เราใส่น้ำร้อนเลยแล้วจะขอเวลาทำก่อนนะคะ บางคนจะลอกเปลือกด้านนอกของหมวกออกแต่เราไม่ลอกค่ะเพราะว่าเราชอบเรากินเลยค่ะต้องรีบลอกแบบนี้เร็วๆนะคะ
อย่าเพิ่งคอมเมนต์ว่าทำไมถึงขูดลงไปบนเห็ดชนิดอื่นนะกำลังทำแข่งกับเวลาจ้าเพราะเห็ดตรงนี้เดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดอยู่ดีนะคะส่วนเห็ดสีเดี๋ยวนะคะเราทำทีละอย่างดีกว่าค่ะเราจะได้เห็นชัดๆเนาะอันนี้เราเก็บมาใส่ตู้เย็นไว้จะเริ่มไม่สดแล้วนะคะทุกคนจริงๆเราควรจะเก็บวันต่อวันแล้วก็กินวันต่อวันอันนี้เร็วแล้วนะมันเริ่มเหี่ยวมันก็เลยขูดยากหน่อยค่ะบางทีที่ไม่เก็บเพราะเราไม่มีเวลาทำเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่จะได้เห็ดพึ่งขาลายที่ออกมาเป็นขาวๆแบบนี้ค่ะขาวน่ากินเห็นไหมถ้าเราช้านิดนึงเนี่ยจะเป็นสีดำนะถ้าแบบตัดไว้เลยแล้วค่อยต้มทีหลังจะเป็นสีดำแบบไม่น่ากินค่ะแต่ว่ารสชาติอร่อยเหมือนเดิมนะคะนี่ถ้าทำวิธีนี้เห็ดพึ่งขาลายจะขาวน่ากินแบบนี้ค่ะรสชาติกรุบกรอบเหมือนปลาหมึกเลยจ้าควรต้มก่อน15นาทีนะคะแล้วหลังจากนั้นจะทำเมนูอะไรก็ได้ค่ะนี่นะคะหลังจากที่ต้มในน้ำร้อนแล้วเราก็ไปน็อกน้ำเย็นล้างน้ำเย็น1 รอบเดี๋ยวเรามาแกงกันค่ะทุกคนแกงแบบง่ายๆพร้อมกับมีใบแมงลักที่เราเอามาจากบ้านน้องรจนามาไว้แกงใส่เห็ดค่ะแล้วก็อันนี้เป็นเห็ดพึ่งหวานมันจะลวกไว้แบบนี้นะคะน่ากินไหมทุกคนกำลังอ่อนๆเลยจ้าส่วนวันนี้ที่เราแกงจะมีเห็ดพึ่ง3 สายพันธุ์พร้อมกับเห็ดมันปูค่ะมาค่ะเสร็จแล้วนะคะวันใส่ผงปรุงรสเกลือไปนิดหน่อยต้มง่ายๆเลยค่ะใส่ตะไคร้ไม่ใส่ตะไคร้ค่ะใส่ข่าใบมะกรูดหอมแดงโขลกพริกกับกระเทียมพริกแห้งและพริกสดนี่เรามีแมงลักใส่ใบแมงลักลงไปค่ะเรียกว่าต้มแบบบ้านๆวันกินแบบไม่ใส่มะขามเปียกนะคะทุกคนวันไม่ชอบรสเปรี้ยวค่ะนี่เรามาชิมกันค่ะทุกคนเดี๋ยวก็เราค่อยใส่น้ำปลาตอนกินนะคะตอนแกงไม่ใส่น้ำปลาค่ะเสร็จแล้วค่ะแกงเห็ดแบบน้ำใสๆมาชิมกันค่ะขออนุญาตให้ชมแบบนี้เลยนะคะทุกคนสภาพออกจากป่าแล้วมาทำความสะอาดเห็ดต่อค่ะก็เหนื่อยค่ะทุกคนใบหน้าไม่พร้อมออกกล้องมาชิมก่อนใส่น้ำปลาร้าไปแล้วนะคะชิมแล้วไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ค่ะโอ้ยมันจะแซ่บนัวขึ้นมาเลยหอมใบแมงลักมากเอาของน้องแบ่งต้นแมงลักจากบ้านรจนามาปลูกนะคะทุกคนเอาไว้เก็บใส่แกงเห็ดสดๆเห็ดมันปูค่ะอันนี้เห็ดพึ่งหมวกสีน้ำตาลใบเยอะค่ะไม่ใช่สิชอบเรียกเป็นใบเยอะแอสซบปะจะมีความหวานค่ะทุกคนครับเห็ดพึ่งหวานค่ะนี่เห็ดพึ่งหวานจ้ะแม่เป่าก่อนนะร้อนรอบแรกของปีเห็ดพึ่งหวานจะมีความหอมกว่าเห็ดชนิดอื่นๆค่ะแซ่บมากแกงกินรอบแรกของปีนะ
สำหรับคลิปนี้มันต้องขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ อืม วันไหนมีเวลาจะมาทำเมนูเห็ดให้ดูท้ายคลิปอีกค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดี ต้อ ค่ะ งขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเอาไว้นะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้คลิปออกอากาศเที่ยงตรงตามเวลาในประเทศไทย สวัสดีค่ะ มาดามบ้าน